อีกหนึ่งทางเลือกของคนอยากมีบ้านแต่รู้สึกว่าโอ๊ยตายทำไมบ้านตอนนี้เนี่ยมันราคาแพงจังมาดูนะครับบ้านมือ2ซับยึดหรือว่าซับ NPA การที่ต้องบอกว่าบางหลังเนี่ยซื้ออยู่ถูกกว่าเช่าเยอะมากเลยด้วยนะแต่ว่าก่อนมาดูคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับที่มาของหัวข้อในวันนี้ครับทุกคนคือเบนเนี่ยไปเจอบทความชื่อว่า5ข้อดีซื้อบ้านมือ2ซับ NPA ทางเลือกยุครัดเข็มขัดของทางเว็บฐานเศรษฐกิจมาเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอนโดนิวเองนะครับทุกคนก็เคยลงทุนในซับ NPA หรือว่าซับยึดมาเหมือนกันเลยจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับในแต่ละหัวข้อทั้ง5หัวข้อเลยว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเอาวันนี้ก่อนนะครับซับ NPA คืออะไรนะครับทุกคน NPA เนี่ยย่อมาจาก non performing assets นะครับหมายถึงทรัพย์สินที่ธนาคารได้มาจากการชำระหนี้การประกันการให้สินเชื่อนะครับหรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ธนาคารรับจำนองไว้จากการขายทอดตลาดโดยคำสั่งศาลหรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับและอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเดิมในธนาคารใช้เป็นสถานที่สำหรับดำเนินธุรกิจหรือสำหรับพนักงานและลูกจ้างครับซึ่งในบริบทของคลิปในวันนี้เนี่ยมันก็คือบ้านที่ถูกธนาคารยึดมานะครับแล้วก็ถูกนำมาประมูลโดยกรมบังคับคดีนั่นแหละนะครับซึ่งวิธีการครับก็คือว่าอันนี้เป็นเล่าจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะก่อนประมูลเนี่ยเราจะสามารถเห็นทรัพย์ได้นะครับว่าในวันนี้เนี่ยจะมีทรัพย์ไหนเข้าประมูลบ้างนะครับโดยการที่เราเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะก็จะมีลิสต์อยู่ว่าวันนี้เนี่ยมีทรัพย์ไหนเข้าประมูลบ้างราคาเปิดเท่าไหร่จะประมูลกันที่ไหนเวลาที่เท่าไหร่นะครับก็เข้าไปดูกันได้ส่วนสถานที่ที่ประมูลเนี่ยก็จะเป็นกรมบังคับคดีนะครับที่จะอยู่แถวๆบางพลัดเนาะซึ่งก่อนประมูลเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เข้าเว็บไซต์ไปดูทรัพย์นะครับก็สามารถไปยืนดูทรัพย์ที่บริเวณหน้าห้องประมูลได้นะมันเขาก็จะมีทรัพย์มาแปะบนบอร์ดไว้ให้นะครับแล้วก็มีข้อมูลอัปเดตด้วยว่าตอนนี้เนี่ยทรัพย์อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเหตุผลที่เบนเนี่ยไปดูทรัพย์ในเว็บก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าเบนต้องการไปดูสถานที่จริงก่อนนะครับว่าบ้านเนี่ยมีสภาพเป็นอย่างไรมีเจ้าของเก่าอยู่ไหมแล้วก็สภาพแวดล้อมรอบๆบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเข้าสู่ขั้นตอนการประมูลและอันนี้มันก็มีหลายที่นะครับแล้วก็หลายเว็บไซต์ที่ทำการสอนวิธีการเข้าประมูลทรัพย์ยึดเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสงสัยส่วนตัวแล้วก็อยากจะสอบถามบรรยากาศจริงก็อินบ็อกซ์มาถามกันในเพจได้ครับทีนี้ต่อไปครับทุกคนมาดู5ข้อดีการซื้อบ้านมือ2กันบ้างอันนี้นะเป็นบอกก่อนว่าข้อมูลที่นำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลจากในเว็บไซต์ของฐานเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะแต่ว่าเบนเนี่ยก็จะทำการใส่ความเป็นของตัวเองลงไปด้วยนะครับทีนี้ข้อแรกคืออะไรข้อแรกเขาบอกว่าราคาถูกกว่าบ้านใหม่นะครับแน่นอนว่าการซื้อบ้านใหม่ในทำเลเดียวกันราคามักจะสูงกว่าซับ NPA รวมถึงการซื้อบ้านใหม่ยังไม่สามารถต่อรองราคาได้ด้วยเพราะธนาคารต้องการจะขายทรัพย์ชิ้นนั้นออกไปให้เร็วที่สุดรวมทั้งหากซื้อทรัพย์สินรอขายในช่วงที่มีโปรโมชั่นเราก็จะได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยข้อนี้เนี่ยทุกคนเป็นยืนยันว่าราคาถูกกว่าจริงบางหลังเนี่ยบางทำเลถูกกว่าจนน่าตกใจเลยด้วยเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าการประมูลทรัพย์ NPA เนี่ยเขาไม่ได้อิงจากราคาบ้านที่เป็นราคาตลาดเนาะบางครั้งธนาคารนำทรัพย์มาประมูลเนี่ยมันเป็นราคาที่เหมือนกับเป็นราคาหนี้อ่ะคือจะขายหลังเนี้ยเอาเงินก้อนเนี้ยไปใช้หนี้ให้ธนาคารเนี่ยหรอไหมครับฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะตั้งจากอาจจะมีราคาของทรัพย์สินด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าราคาที่ตั้งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นราคาของการที่ธนาคารต้องการเอาเงินไปใช้หนี้และธนาคารเนี่ยเขารีบอยากจะขายทรัพย์มากเขาไม่อยากเอาทรัพย์ไว้เขาอยากได้เงินฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าโปรโมชั่นหน่อยลดราคาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้บ้านเนี่ยมันขายออกไว้ที่สุดเนาะราคามันก็เลยจะถูกจากสถานการณ์บังคับนั่นแหละนะครับข้อที่2ได้ทำเลในเมืองปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ใจกลางเมืองมักจะถูกจับจองโดยนักพัฒนาสังหาริมทรัพย์มืออาชีพจนแทบจะไม่มีพื้นที่เปล่าใจกลางเมืองเหลืออยู่แล้วถ้าหากผู้ซื้อต้องการบ้านทำเลใจกลางเมืองก็ต้องสู้กับราคาที่สูงขึ้นตามศักยภาพของทำเลนั้นๆแต่ถ้าผู้ซื้อเลือกทรัพย์สินรอการขายหรือ NPA เนี่ยก็ยังมีโอกาสได้บ้านมือ2ในทำเลใจกลางเมืองได้ในราคาที่ถูกกว่าบ้านใหม่อันนี้ยืนยันเลยเดี๋ยวไปขึ้นฟุตเทจให้ดูอันนี้คือบ้านมือ2ที่เราประมูลได้มาในราคาแบบประมาณ 6-7 ล้านบาทซึ่งถ้าเกิดนำบ้านไซส์นี้ไปหาในทำเลเป็นบอกทำเลเลยคือบริเวณทำเลคลองลำเจียกเนาะแล้วก็นวมินทร์บ้านไซส์นี้ในราคา10 ล้านอัพแน่นอนทุกคนอันนี้คือความหมายเขาคือบางทำเลเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่เยอะนักที่จะทำให้ developer ไปสร้างบ้านใหม่หรือเราอยากได้บ้านทำเลเนี้ยแต่มันไม่มีโครงการหรือบ้านมือ2หลังไหนที่ขายในราคาที่เราสู้ไหวเลยฉะนั้นในการไปเอาทรัพย์ประมูลออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ราคาที่ต่ำกว่าในทำเลใจกลางเมืองที่เราต้องการด้วยอีกเหตุผลหนึ่งคือว่าดีมานด์เนี่ยมันสูงเนื่องจากว่าบางทำเลเนี่ยมันแน่นมากแล้วก็
ศักยภาพเนี่ยมันสูงมากราคาก็จะถูกประเมินขึ้นเรื่อยๆบ้านมือสองก็จะแพงกว่าด้วยฉะนั้นเนี่ยการมาดูทรัพย์ยึดหรือ NPA เนี่ยก็ทำให้เราได้บ้านที่ถูกกว่าแล้วก็ได้ทำเลใจกลางเมืองด้วยอันนี้2ข้อได้สัมพันธ์กันนะข้อที่ 3 พร้อมอยู่ได้เลยส่วนใหญ่ครับทุกคนทรัพย์ NPA เป็นทรัพย์ที่เคยมีคนอาศัยมาก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีการย้ายออกไปเนาะและบางครั้งเนี่ยเป็นบ้านที่ถูกตกแต่งไว้แล้วแต่ยังไม่เคยมีคนเข้ามาอยู่อาศัยด้วยทำให้ทรัพย์สินรอการขาย NPA บางหลังนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยหรือบางหลังเนี่ยอาจมีเฟอร์นิเจอร์ที่ติดมาพร้อมกับทรัพย์เดิมแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทรัพย์สินรอการขายบางหลังอาจใช้ระยะเวลาในการขายนานทำให้สภาพทรัพย์สินชำรุดไปบ้างนะครับอาจจะต้องซ่อมแซมเพิ่มเติมเพื่ออยู่ในสภาพที่ต้องการและเหมาะสมกับการอยู่อาศัยเช่นตกแต่งใหม่ทาสีใหม่ถางหญ้าหรือปรับภูมิทัศน์รอบบ้านนะครับส่วนตัวเบนคิดว่าต่อให้ใหม่เก่าเบนรู้สึกว่าทรัพย์ NPA ที่เบนเจอมาในการเข้าประมูลเนี่ยยังไงก็ต้องปรับปรุงครับทุกคนคือน้อยมากที่จะเจอทรัพย์ที่เราสามารถเข้าอยู่ได้เลยเฟอร์นิเจอร์ยังอยู่ในสภาพดีเนี่ยค่อนข้างน้อยมากแล้วก็จะมีการสู้คดีการสู้การประมูลกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเข้มข้นมากๆทีเดียวครับไม่โอกาสของคนที่จะเข้าไปซื้ออย่างเราที่แบบไม่ได้มีเงินหนาอะไรไม่ได้มีหน่วยงานอะไรมารองรับเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันที่จะได้บ้านหลังออกมาเนาะแล้วก็เบนจะบอกว่าบางหลังเนี่ยคดีเนี่ยมันมีการยืดเยื้อยาวนานเนาะมีการแบบขอเอาทรัพย์กลับไปมีการแบบธนาคารขอสู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะปั่นราคาให้มันขึ้นฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยตัวบ้านก็จะต้องมีการโทรมอยู่แล้วเนาะปี2ปีเนี่ยบางทีคนไม่อยู่มันก็โทรมฉันเป็นรู้สึกว่าคำว่าพร้อมอยู่ได้เลยเนี่ยค่อนข้างยากยังไงซื้อมาก็ต้องมีการปรับปรุงแน่นอนครับข้อที่4ครับทุกคนตกแต่งได้ตามสไตล์เราเขาบอกว่าทรัพย์สินรอการขายเป็นทรัพย์ที่ผู้ซื้อเห็นสภาพทรัพย์จริงก่อนการตัดสินใจซื้อจึงได้เห็นทั้งส่วนที่ชอบและส่วนที่ไม่ชอบนะครับช่วยให้สามารถวางแผนการตกแต่งคำนวณค่าใช้จ่ายและควบคุมงบประมาณได้ด้วยซึ่งการตกแต่งเพิ่มเติมก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ซื้อนะครับเช่นตกแต่งตามสไตล์การใช้ชีวิต work from home ข้อนี้เนี่ยเป็นรู้สึกว่าก็เป็นข้อดีแต่มันไม่ได้ต่างกับการซื้อบ้านในแบบอื่นๆเลยเราจะซื้อบ้านมือ2บ้านมือ1บ้านอะไรก็สามารถที่จะตกแต่งตามสไตล์เราได้เนาะแต่ถ้าหากว่ากันด้วยเรื่องของราคาเนี่ยก็ทำให้เราเหลือเงินตกแต่งได้มากขึ้นแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาบอกว่าเห็นทั้งส่วนที่ชอบและไม่ชอบถูกไหมนั่นแปลว่าเราสามารถเห็นแล้วว่าข้างบ้านเราเป็นยังไงสังคมรอบๆเป็นยังไงเราสามารถออกแบบตกแต่งให้ไปกลบข้อเสียตรงนั้นได้นะครับส่วนนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างเห็นด้วยในแง่นี้นะข้อสุดท้ายครับทุกคนข้อที่5ซื้อเพื่อลงทุนสร้างผลกำไรนะครับก็บอกว่าทรัพย์สินรอการขายส่วนมากอยู่ในทำเลที่ดีอันนี้พูดไปแล้วเนาะแล้วก็มีราคาไม่สูงอันนี้ก็พูดไปแล้วเหมาะเป็นทางเลือกในการลงทุนนะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อเพื่อลงทุนในระยะสั้นเช่นซื้อมาตกแต่งหรือซ่อมแซมแล้วนำไปขายตอนในราคาที่สูงขึ้นนะครับหรือว่าฟลิปนั่นแหละหรือเป็นการลงทุนในระยะยาวด้วยก็คือการซื้อมาเพื่อปล่อยเช่าเนาะและเมื่อถึงเวลาที่ราคาสูงขึ้นตามที่วางแผนไว้ก็ปล่อยขายมันก็คล้ายๆกับการลงทุนคอนโดทุกคนก็ซื้อมาเก็งกำไรเนาะทำเลไหนที่ดูแล้วว่าเราซื้อทรัพย์ NPA มาราคาถูกมากในอนาคตรถไฟฟ้าผ่านแน่ทางด่วนสร้างแน่หรือว่ามีห้างมาลงแน่เนี่ยราคามันก็ขึ้นแล้วก็ขายตอนนั้นเนาะทีนี้เนี่ยการลงทุนทั้ง2รูปแบบเนี่ยมันถือเป็นทางเลือกในการสร้างผลกำไรที่ค่อนข้างดีแหละอัตราการตอบแทนมันก็มากกว่าเงินฝากเนาะที่รู้กันอยู่แต่เบนจะบอกว่ามันก็มีความยากอยู่คือคอนโดนี้ของเราเนี่ยมีทรัพย์อยู่2หลังซึ่งเราแบบลงทุนแล้วก็วางแผนที่จะเก็งกำไร2รูปแบบเลยก็คือหลังนึงเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์เนาะทุกคนเราซื้อมาเพื่อที่จะมารีโนเวทและก็ขายส่วนอีกหลังนึงเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับทุกคนเป็นบ้านแบบเป็นบ้านแฝดเลยแต่ว่ามันไม่ได้ติดกันแหละคือเป็นบ้านแฝดหมายความว่ามันสร้างแบบเป็นหมู่บ้านที่หลังเหมือนกันแล้วก็ติดกันฝั่งละ2หลังทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีอยู่แค่4หลังเป็นยูนิตที่แบบมันแรมากๆอะไรอย่างเงี้ยหลังนี้เราตั้งใจจะขายเลยโดยที่ไม่รีโนเวทเลยนะครับทุกคนความง่ายๆคืออะไรหลังที่เป็นหลังเล็กที่เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยที่เรามารีโนเวทและจะขายเนี่ยมันมีความยุ่งยากในเรื่องของการคุยกับผู้รับเหมามากแล้วก็เราจะต้องคุมงบประมาณให้ดีนะเพราะว่าในทำเลเดียวกันเนี่ยก็จะมีคู่แข่งที่เป็นบ้านมือ2หลังอื่นๆอยู่ด้วยฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราประมูลทรัพย์ที่ราคาถูกมาเราก็ต้องมาคุมผู้รับเหมาอีกทีนึงและถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีความรู้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเหมือนกันส่วนอีกหลังนึงหลังใหญ่อันนี้ราคาดีมากเรามั่นใจเลยว่าเราขายถูกกว่าบ้านไซส์เดียวกันในทำเลเดียวกันเนี่ยหลายล้านเลยแต่คนที่เข้ามาดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ว่านะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการรับเหมาการก่อสร้างการแบบราคาประเมินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้มากเท่าไหร่นะแต่พอเขามาเห็นปุ๊บแบบแรกคือบ้านโทรมมันทำให้เขาเนี่ยไม่ตัดสินใจซื้อเหมือนกันในหัวของลูกค้าจะคิดแล้วว่าแบบ
โอ้โหเดี๋ยวต้องเสียค่าซ่อมอีกค่ารีโนเวทอีกยังไม่รู้เลยว่าส่วนที่ไม่เห็นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทางเราเนี่ยก็มีทีมที่คำนวณแล้วก็อธิบายให้แล้วว่าโอ้ยต่อให้คุณไปรีโนเวททั้งหลังเนี่ยยังไงมันก็ยังถูกกว่าบ้านไซส์เดียวกันในทำเลนี้อยู่ดีแต่นั่นแหละมันก็เป็นความยากง่ายของการลงทุนทั้ง2รูปแบบนะครับทั้งรีโนเวทแล้วก็ไม่รีโนเวทแต่ว่าคอนโดนี้เนี่ยไม่เคยซื้อมาเพื่อปล่อยเช่านะก็เดี๋ยวอาจจะลองดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเช่นเดียวกันโอเคทุกคนก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ5ข้อดีของการซื้อบ้านมือ2ซับยึดเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยเบนมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นข้อมูลของทางเว็บฐานเศรษฐกิจส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นความเห็นแล้วก็ประสบการณ์ของเบนแล้วก็คอนโดนิวที่เคยซื้อซับ NBA มาลงทุนนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้เล่าในเรื่องของพาร์ทการประมูลละเอียดมากนะครับหรือว่าพาร์ทของการรีโนเวทซับยึดเนี่ยละเอียดเท่าไหร่อันนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่น่าจะต้องทำคลิปแยกแหละวันนี้มาชี้เป็นพอยให้ดูเฉยๆว่าเฮ้ยมันมีซับแบบนี้อยู่นะและข้อดีทั้ง5ข้อของเขาคืออะไรก็ใครที่สนใจนะครับหาข้อมูลกันได้เซิร์ชได้เลยครับว่าซื้อบ้านซับ NBA ซื้อบ้านมือ2ซับยึดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้อ่านกันนะครับส่วนใครที่รู้จักอยู่แล้วต้องการที่จะเข้าไปประมูลและก็รู้สึกว่าอยากจะได้คำแนะนำหรือว่าอยากจะรู้วิธีการเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถอินบ็อกซ์มาได้ที่เพจคอนโดนิวของเราเลยด้วยค่ะแล้วก็วันนี้นะครับเป็นต้องไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นจะมาทอเรื่องอะไรเป็นฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ